2 ตุลาแล้วเนี่ยน้ำท่วมขึ้นมาเต็มเลยขึ้นมาริมฟุตบาทดีถ้ามันจะไม่มีรถวิ่งเลยดูแบบแม่เนี่ยน้ำท่วมบ้านแล้วเนี่ยวันนี้น้ำเข้าบ้านเลยถึงหัวเข่าเลยตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่เช้าเมื่อเช้าก็ค่อยๆเข้ามาค่อยเข้ามาของเก็บหมดแล้วขึ้นข้างบนหมดแล้วทีนี้จะเตรียมตัวอพยพไปบ้านปุ้ยกันนี่ที่23 ตุลา2550อะไรวะ2550อะไร2,500อะไร2,550พวกมันเสกขึ้น2 โมงครึ่งแล้วรถเรือยังไม่มาเดี๋ยวต้องขึ้นเรือแล้วไปขึ้นรถ มันยากทำที่อยู่ให้รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเอาปูนตั้งนะอันนี้เอาขาขึ้นมาเราหน่อยแต่รถวีโก้ก็เกือบแล้วเกือบเข้าประตูแล้วทองกอดคอก็เย่เข้าประตูแล้วดูที่นอนคอนโดมิเนียมของหมากระต่ายลอยคอกอดตรงนี้ก็จะสูงขึ้นมาหน่อยแต่น้องแดงนอนได้มีข้าวมีขนมเสร็จเรียบร้อยอันนี้น้องแดงนอนนอนอย่างสบายทีนี้ไปดูหลังบ้านที่น้ำท่วมถึงไหนเนี่ยนั่งขัดขนมบ้านนั้นเข้าตู้รองเท้าแล้วตู้รองเท้าตู้อะไรท่วมหมดแล้วถึงตรงนี้เลยทีนี้ที่มันเป็นเตาแก๊สต้องเอาขึ้นสูงเข้าไปนอกจากการถึงเราจะกั้นแล้วมันก็ทำไม่อยู่น้ำลอยดีๆเลยไหนกันหมดเลยนี่น่าจะวางนี่เนาะเห็นเหนียวไม่ยาวเหนียวยังไงนกข้ามไม่ได้ใช่ปะกลับมาจากในหมู่บ้านตรงไหนออกมาจากหมู่บ้านเรือมูลนิธิมาช่วยดูแลแล้วก็มาขึ้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นต่อไปถึงนู่นขึ้นแล้วก็ไปเราจะไปหาซื้อโฟมที่ไหนเอามาหนุนรถในได้ไหมครับไปยืนรอกันอยู่เดี๋ยวคุณตาไปก่อนคุณตาต้องยืนเที่ยวไปนำเรือเลยค่ะนี่เจ้าเอาไปเลยค่ะนี่โฟมตอนนี้ซื้อที่ไหนได้บ้างเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเกาะกลางถนนเดี๋ยวไปเกาะกลางถนนเดี๋ยวไปขึ้นรถรอรถของทหารมารับต่อโทรหาปุ้ยอยู่ถ่ายวิดีโอด้วยหาปุ้ยแล้วเดี๋ยวรอขึ้นรถตรงนั้นเสร็จแล้วก็จะให้ไปเขาไปส่งที่สุพรรณบุรีก็คงไปเจอต้อมตรงนั้นเดี๋ยวมาข้างหลังก็มาโหนี่ถนนนะคะเนี่ยถนนก็กลายเป็นเรือถนนกลายเป็นเรือแล้วเนี่ยน้ำมันมา
เรื่อยน้ำมันแรงมาก น้ำแรงเนาะ เริ่มจะเข้าแล้วล่ะ ไม่มีเล็ดเลยอ่ะได้ไงอ่ะน้ำในตลาดก็ไม่เล็ดปิ้นได้ไงอ่ะ ท่วมแล้วในตลาดเขาบอก เป็นไงเห็นแล้วกั้นข้างหน้าเป็นไงล่ะ กันได้มากโอเคเลยกันได้เก่งมากเลยแล้วมีขวดเดียวมันก็จอดที่เพราะว่าตลาด บล็อกก็เริ่มแล้วบล็อกเริ่มเองเรียน คือไม่งั้นไม่มีอาหารจะกินนะ ถ้าเกิดสีเมืองท่วมเนี่ยแย่เลย พามาเข้ามาเอาอาหารให้แมว แมวจะไม่มีข้าวกินแล้ว3-4 วันแล้วก็ต้องมาให้เขาทีนึงเดี๋ยวแมวจะอดอยากแล้วมดจะผอมล่องเรือมาน้องยามใจดีเขาพาเข้ามาน้องยามก็เข็นอยู่ข้างหลังก็ไปเดี๋ยวซอย1ถึงแล้วเอาอาหารไปให้แมวแป๊บนึงก็เดี๋ยวกลับออกมาแม่แอล1กับเบสรออยู่ข้างบนสะพานลอยรถจอดอยู่กว่าจะมาถึงใช้เวลานานมากรถติดจะไปให้อาหารแมวกันหมาไม่มีแล้วยุงเยอะอันนี้ยุงเยอะมากเลยกัดตลอดเวลาไม่หยุดเลยไม่หยุดไม่มีเวลาให้หยุดเลยมาเป็นร้อยเป็นหมื่นเลยมันไม่มีอะไรจะกินคิดว่ามันหาของกินยากวันนี้มา เป็นอาหารเลยชอบได้เวลากลับบ้านแล้วเนี่ยมากันตั้งแต่บ่าย2 โมงแหละแล้วพอมาถึงที่นี่ก็ทุ่มอ่ะเกือบทุ่มอ่ะแล้วก็ว่าเรือเข้าไปเรือของหมู่บ้านเราเองอ่ะเรือของหมู่บ้านเราก็พากันเข้าไปแต่ใช้คนนะคนก็ล่องไปทหารหน้ายามนั่นแหละเขาก็ล่องเรือไปเขาคิดให้เท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ลองถามดูหน้าตรงนี้แหละตรงนี้เขาบอกว่าราคา200 บาทไปกลับแต่ว่าไหนๆก็เรียกเรือแล้วตะโกนเรียกกันเรือยามเขาก็มารับเขาก็ใช้ตัวลงไปจุ่มน้ำแล้วก็ลากเรือไปเรื่อยๆถึงบ้านกลับมาเอาของเอาข้าวให้แมวทุ่มครึ่งไหม2 ทุ่มมั้งนี่มัน2 ทุ่มจะครึ่งแล้วน่ากว่า2 ทุ่มเพราะว่าลากไปลากมาลำบากนานกว่าจะถึงก็เลยให้น้องเขาบอกแล้วแต่จะให้ก็เลยให้เขาไป300เดี๋ยวก็เตรียมตัวกลับแล้วรถติดมากติดอย่างแรงต้นติดวุ่นวายไปหมดเลยอยากมาพร้อมกันหมดเลยมีนัดมีเบสมีนกมีหนึ่งมีเก่งมีคุณยายเตรียมตัวกลับบ้านกันยูฮูเซอร์ที่มาก็น้ำลดลงไปนิดนึงที่ดูนะแต่ที่เป็นขอบ
บอก เหม็นมาก เดี๋ยวจะมาแล้วเขาจะเอาเรือมา เพราะว่า รับ แต่เราก็ เอาข้าวมา เบิร์ดเขาไม่มี ข้าวมันมีถุงจม ติด น้ำข้า ต่ ว อ เน่า ไม่ มา ได้ กข้าวดีแต่ว่าถุงเน่าเหม็น อันนี้ยังดีสักกว่า ไม่เชื่อ เขาจะถือ ตายไปสอง ว่าไม่ใช่เจ้าของรองเท้าอ่ะเอาลงมาเถอะนั่นน่ะเดี๋ยวว่าเสียหมด ที่น้ำท่วมที่ดอนเมืองตอนนี้ที่โดเมสติกที่สุดประสบอุทกภัยก็น้ำท่วมหมดแล้วที่ลานก็ท่วมหมดเลยเห็นว่าเครื่องบินที่จอดอยู่ในลานก็เห็นไหมน้ำท่วมปากเลยถึงปากทุกคันเลยแต่ไม่มีเครื่องการบินไทยแล้วเครื่องการบินไทยไปหมดแล้วมีแต่เครื่องของสายการบินอื่นจมน้ำ1 2 3 4 5 ตัวเลยจมน้ำถึงท้องเลยถึงท้องเลยส่วนน้ำข้างล่างก็ท่วมเต็มไปหมดรถที่จอดอยู่ก็ออกไม่ได้เลยเพราะว่ายังไปไม่ได้น้ำยังท่วมสูงแล้วก็ยังไม่ลดเลยก็รถแต่ละคันก็จะถูกน้ำท่วมจนถึงหลังคารถมิดแต่ตอนนี้ก็คงต้องรีบกลับแล้วเพราะว่าต้องไปบิ๊กซีวันนี้ออฟที่วันที่9กับ10ออฟที่วันที่10ออฟเหมือนกันเดี๋ยวไปลอยกระทงที่บางแสนปิดโตไม่ได้วันนี้เข้ามาดูแลบ้านอีกรอบนึงน้ำก็ลดไปนิดหน่อยประมาณ30 เซนพี่ยามพาเรือมารับ2 ลำเก่งขึ้นตามลำเป็นลำเล็กเดี๋ยวเข้าไปดูแนวหมานิดนึงขอเบอร์โทรศัพท์ให้โทรกลับมาวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่วันที่15 บ้า วันที่15พฤศจิกายนบก็อยู่้าแบบแล้วก็บ้า 2554เราไปอีกรอบนึงเดี๋ยวขอเบอร์ยามมานิดนึง ว่าจะเข้าไปนานขนาด สัก2 ชั่วโมงเนาะจ้ะหรือว่า2 ชั่วโมงไปรับพี่นะมีกระต่ายด้วย โอ้โดนเอาเบอร์หน่อย เนี่ยน้ำประมาณแค่เนี้ยเห็นไหมนี่คือกระเขย่งเท้านะแล้วน้ำเย็นจึ๊กเลยคราบดูสิมีก้อนแรกเหมือนสระจริงดูสิถ้าเปิดก็จะคงจะมีอะไรเข้าไปก็เลยไม่อยากเปิดปิดไว้ดีกว่าสภาพเดี๋ยวต้องไปแต่งกันใหม่ไม่ได้ก็ต้องแต่งกันใหม่ฮะดูสิประตูก็ต้องทำใหม่รถราเสียหายหมดเลยน้ำดำมากเลยเหม็นตื้อยุงเยอะลองตรงนี้ด้วยนะตรงนี้มีทางขึ้นที่มันหดลงไม่ไหลปลาตลาดเสียดาวน้ำท่วมมาด้วยแล้วเราล้างกันเลยมันบูดมาเลยมดเอาค่ะมดคิดถึงป้าเหรอลูกมาถ่ายรูปมดยังนะ
เลยมันเจอแม่เลยสีทองแคดดี้ไปไหนลูกเห็นกันไหมที่นี่เป็นที่ไหนกันมืดตื่นดำเลยมียุงมากด้วยทั้งยุงทั้งมดไม่ใช่มดไม่มีแต่ยุงเยอะแยะน้ำท่วมอย่างรุนแรงยังไม่เห็นแมวอีกตัวเลยมันไม่อยู่ไหนตอนนี้ของในบ้านหมดเกะกะหมดเลยกระดาษเดี๋ยวจะช่วยกันทำความสะอาดอย่างน้อยก็ได้นิดนึงดูห้องยายมั่งยุงกัดแล้วอะไรเลยโอ้โหห้องยายนี่เปิดไม่ได้เลยเหรอโอ้โหเกงวอร์มนะเตียงทำไมถึงฟูเช่นนี้ยายฟูมาก ยกชุดเลยกล่องดำก็เสียหายรีโมทของกล่องดำยังอยู่ไหมไปพร้อมกันทั้งกล่องและรีโมทโอ้ยหมดเลยค่ะ
เรือเหนื่อยมากเลยลงเรือตกน้ำตุ้มอยู่หน้าบ้านที่อาบน้ำที่โคลนมาเนี่ยตัวเปียกเลย แต่ก็ไม่เหม็นเท่าไหร่เกือบว่ายแล้วนึกว่ามีสระอยู่หน้าบ้านสบายใช่แหละเย็นใช่ตกมาเลยลงเรือคนแรกโค่นเลยแต่ไม่เป็นไรไม่เจ็บมันหนาใส่เสื้อ2 ชั้นแต่เปียกน้ำไม่เหม็นเท่าไหร่เขาใช้ได้ดีน้ำสะอาดแล้วเดี๋ยวนี้น้องเข้าเรือมารับคนอื่นพอดีก็เลยได้ขึ้นไปเขาด้วยน้องก็เลยรับเขาไปด้วยเขานั่งไม่ได้มันเต็มมากเรือมันแอ่นพายเรือไม่ไหวเพราะน้ำมันต้านเขาเลยไปลากให้น้องยามวันนี้วันที่28 โนเวมเบอร์แล้วไม่ได้28 โนเวมเบอร์แล้วน้ำก็เริ่มลดละเดินได้ทางฟุตบาทก็เดินได้แล้วส่วนทางนี้น้ำก็ยังแห้ง